เราจะใช้วิธีการอ่านปากโอเคเฮ้ยเอามีเสียงด้วยสิวะมีเสียงด้วยเหรออ๋อพาหลอดนะคะมินิโดเป็นตัวเล็กนะคะมันคืออะไรอ่ะมันคือเครื่องบินสามารถลอยได้ของเราวิธีการก็คือแบบนี้ประกอบร่างนะคะประกอบร่างแบบนี้สามารถเหาะได้ประมาณนี้แล้วก็อันนี้คือแบตเตอรี่ของมันแล้วก็อันนี้คือวิธีการข้างหน้ามันเวลาที่มันหอมแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้โอ้เหรอเปิดเลยได้ไหมไหนขอดูเราจะต้องดูลักษณะกล่องของมันก่อนโอเคเห็นไหมมันสามารถหมุนได้360องศาแล้วก็สามารถมอนิเตอร์จากมือถือได้ด้วยมีโปรแกรมก็ทั้งหมดนี้คิดว่าผลิตจากเมืองจีนเสียงมันเลยไหนขอดูหน้ามันชัดๆหน่อยนะกล่องแหนดูซิว่าอันไหนสวยกว่ากันอันนี้สวยโอเคเราจะมาเปิดกล่องโอเคเปิดกล่องอันไหนวะแกะได้ไหมทางนี้แกะได้เฮ้ยแกะดีๆนะเว้ยเดี๋ยวจะไปย้อมแมวขายต่ออีกรอบนึงละเราจะเริ่มแกะแล้วบอกให้แกะดีเร็วๆดิเปลืองฟิล์มโอ้ยตื่นเต้นมือสั่นเอาไหนไปดูสิพร้อมที่จะเห็นมันหรือยังโอเคซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยแววโอ้กงล้อแล้วก็ตัวบินที่ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็นี่แบตเตอรี่สำรองแบตเตอรี่ของมันแค่นี้แหละทายสิว่ากี่พันอันนี้คือพลาสติกใช่ไหมพลาสติกล้วนๆไม่มีอะไรที่เป็นอลูมิเนียมเลยไหนมีตัวเครื่องบินใช่สายชาร์จแบตแล้วก็แบตเตอรี่โอเคขนาดใหญ่ดูดิเดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูเลยแบตเตอรี่ล่ะทีนี้เราก็จะหยิบแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์550 มิลลิแอมป์ไม่ใช่พลาสติกนะเป็นเฮ้ยเอาทีละอย่างดิวะเป็นพลาสติกแข็งแรงเหมือนกัน550 โวลต์มันก็เล่นแป๊บเดียวดิไม่ถูกข้างล่างมันมีอะไรมีเสาอากาศให้นะไหนวะอันนี้คือตัวของมันก็ฐานเราจะใส่เข้าไปในนี้วิธีการก็คือใส่ลงไปแบบนี้ไปดูทางด้วยดิดูขั้วมันก่อนดินี่ดูขั้วมันเดี๋ยวทำให้ดูถ่านแล้วทีนี้มาดูถ่านนี่นะถ่านมันมีขั้วตรงนี้ใช่ไหมสังเกตดูจากรูแล้วเนี่ยก็คือให้คว่ำหน้าลงความหน้าลงแล้วก็ยัดลงไปเลยปั๊บปึ๋งโอ้ไปติดเลยหน้าตาน่าเกลียดจังวะแล้วก็เวลาที่เราจะเล่นเนี่ยนะก็อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมอะไรมันเป็นอุปกรณ์จริงเลยมันเป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันเวลาที่จะบินไปโดนก็เป็นคล้ายๆกับล้อมันเขาบอกว่าเบามากแล้วก็เสียงแม่งจะหักจริงๆขอกินกาแฟด้วยได้ป่ะตามสบายครับเดี๋ยวเพิ่งดีโอ้ทำหน้าที่ก่อนนี่แล้วเราต้องประกอบกาแฟน่ากินมากคาปูลืมคนโอเคนี่เรคคอร์ดอยู่เริ่มได้อันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นล้อนะแล้วก็ไอตัวที่กูบอกว่ามันเป็นเสาอากาศจริงๆไม่ใช่เสาอากาศนะมันคือแกนล้อโอเคประกอบกันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ตัวนี้บอดี้มันเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับพลาสติกแข็งนะมันฟิลลิ่งคล้ายๆกับเหล็กแต่มันไม่ใช่อ่ะแต่ตัวถังมันเนี่ยน่าจะเป็นอลูมิเนียมมันหนักหรอคุณภาพงานก็โอเคสำหรับเมืองจีนเขาอาจจะออกมาจากเมืองจีนส่วนเถาว่าแหละอันนี้มีรูกล้องด้วยเวลาที่
ขึ้นบินเนี่ยมันสามารถถ่ายภาพได้ โอ้ เป็นกล้องวิดีโอระดับ VGA เลยนะเว้ย VGA นี่ยุคไหนเนี่ย VGA เหรอคือดูขำๆอ่ะเอาไปใช้งานจริงจังไม่ได้หรอกทีนี้เดี๋ยวประกอบกันวันนี้เวลาเล่นอินดอร์เนี่ยมันก็จะค่อนข้างทำเป็นป่ะทำไม่เป็นขายต่อคนอื่นเลยดีกว่าเรียบร้อยไม่ต้องเป็นอย่างนี้หน้าตาน่าเกลียดมากมันมีสติ๊กเกอร์ด้วยไม่ใช่เหรอในกล่องอ่ะมีไว้ติดที่บ้านเล่นก่อนที่การเล่นก็ง่ายๆเราก็ไปดาวน์โหลดแอปมาซึ่งดาวน์โหลดมาเรียบร้อยชื่อปีไฟ3หน้าตาดูกลุ้มกลิ่มพิกลยังไงไม่รู้แล้วก็ยังไงต่อวะมันจะต้องไงวะdiscover โอเค discover พอทุกอย่างก็ได้นะ setting ไม่เป็นไรหรอกรอได้เมืองเมมตรงไหนวะทำเป็นว่าเดี๋ยวเพิ่งเปิดไงMy drone โอเคเสร็จแล้วมันคือเมื่อกี้เสียบไว้นานจะกลับนะอ๋อมันกินแบตเตอรี่มะมันกินโคตรเลยแหละแล้วมันมีที่ชาร์จมาให้นี่ใช่ไหมเราสามารถชาร์จได้เพราะว่า Starbucks Lotus มีที่ชาร์จมันเป็นที่ชาร์จเสียบกับคอมพิวเตอร์ว่ะอ๋อไม่เป็นไรปูมีที่ชาร์จแบตเตอรี่มานี่ไงโอเคสามารถชาร์จได้บรรยากาศในร้านตอนนี้ก็เบาๆนะไม่มีเลยมีแต่โต๊ะเรากับมีอีกโต๊ะหนึ่งรวมเป็น2โต๊ะคือตัวนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อด้วยบลูทูธแต่ว่าเนี่ยต้องเปิดบลูทูธก่อนฮะโอเคเสร็จแล้วไงวะดูดิมันเล็กแล้วเจอแล้วโอ้เจอแล้วจริงๆด้วยเจอแล้วโอเคเลยนะโอเคทีนี้เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับค่ะดอกมันลงมาข้างล่างอยู่นะโอเคโอ้มันลอยได้แค่ไหนเสียงมันเหมือนพัดลมไอ้น้ำโอ้ใช้ได้เป็นไงวะเอาขึ้นสูงด้วยเจ๋งอ่ะทีนี้เวลาจะแลนดิ้งใช่ไหมเราโอเคประมาณนี้แหละก็ประมาณ 3,000 บาทเกือบ 4,000 นะถ้าเกิดว่าก็ดูง่ายหนุกดีใครอยากจะลองซื้อเล่นก็ลองหาดูกันนะโอเคบายจุ๊บ